ถ้าสองคนเจอกันนี้แบบโอ้โหบรรลัยขอโทษนะแต่เขาบรรลัยบวกเป็นลบอ่ะเราเพิ่งรู้ว่าไอ้ที่เขาบอกว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าหนังอะไรเงี้ยมันเหมือนสแนปแล้วหายไปเลยอ่ะโอ้โหรอยเลือดอะครับเป็นฝ่ามือแตะแล้วปากอย่างเงี้ย ขนาดอย่างนั้นเลย มันอย่างนั้นเลยบางคนก็บอกผมวางยาเลยนะซึ่ง แล้ววาง ว่าวางยาไหมวางยาจริง ป้าไปแล้วใช้เงินกับเกมไปเท่าไหร่ หลักล้านถึง หลักล้าน หลักล้านถึง โอ้โหหนักนะไม่นอน หก แบบ มันอยู่ที่ใจเราไหวหรือเปล่าพี่หนุ่ม โอ้โหไม่ถนัดเลยไม่ถนัด พ่อ เลย พนมมือตลอดเวลา พ่อเขินเหรอ พ่อเขิน พ่อไม่ต้องเขินหรอกพ่อสุดยอดแล้วพี่หนุ่มเนี่ยน่ากลัวที่สุด น่ากลัวที่สุด โอ้พี่หนุ่มนี่น่ากลัวที่สุดโอ้โหเอาใครจะเอากาแฟอะไรบ้างทีมงาน เอาอะไรบ้าง พี่สั่งร้านไหนอะพี่ มิก้าที่เมื่อกี้พี่เห็นแถวนี้มีใกล้ มีด้วยเหรอฮะ มีเมนูไหมขอดูหน่อยดิ เมนูเหรอพี่อันนี้มีเพียบเลยพี่หนุ่มมีชาก็มีกาแฟก็มีอิตาเลียนโซดาก็มีอ่ะ ขอดูหน่อย อ่ะ โอ้โหเพียบมิก้าอะไรเนี่ยซิกเนเจอร์ มิก้าซิกเนเจอร์ มิก้าซิกเนเจอร์ทำไมต้องเป็นซิกเนเจอร์อ่ะ ก็มีที่เขาที่เดียวเลยพี่ โอ้มันหลายอย่างอยากกินมากเลยอ่ะ ได้เลยพี่ เอาส พี่ อง เลี้ยง แก้ อ ว ยู่ ได้ แล้ว สองแก้วได้ ได้พี่เลี้ยงอยู่แล้วได้เอาเลย เอาบ๊วยโซดาบ๊วยโซดาแล้วก็เอาบลิกนี่บลิก โอเค อ๋อ ใครเอาอะไรบ้างโออะไรบ้างโออะไรบ้างเมกาโน่เดี๋ยวก่อนนะกินหรูดูกุยกินชาไทยนี่กินอเมริกาโน่เลยโอ้โหโอ้โหกินหรูกุยพี่ไม่กินกาแฟนี่ เอาบ๊วยโซดาก็พอ โอเคบวยโซ บ๊วยโซดา ดากินก็อะไรบ้าง เอาบาร์บี้ค่ะ บาร์บี้คืออะไร เรียกก็บาร์บี้หวาน อุ้ยนมชมพู ขิงมันชอบนมชมพู อ๋อบาร์บี้คือนมชมพู ขิงชอบเฉยๆใช่ไหม นี่ ๆแก่ๆใจเรานะแต่ โอเคเอาเนี้ยก็คือ จอยกินอะไรบ้าง เอาไหม เอาบวยโซดาก็ได้ค่ะ โอเค เอาบ๊วยโซดา2ไอ้ลูกอะไร ลาเต้ ลาเต้ ลาเต้ลาเต้ อ๋อ โอเค หรือจะลาออกก็ได้นะ ลาเต้ นี่เยอะ ใจเย็น โอเคมาแล้ว เหรอเฮ้ยมีขวดนี้ด้วยเหรอ มีเป็นขวดด้วยพี่ สั่ง สั่ง อะไร หมด ข เลย องพี่เนี่ยของพี่บ๊วยโซดา ของพี่บวยโซดา นี่ เฮ้ยของผมอะไรวะ บ๊วยโซดา ของผมเป็นอย่างนี้ นี่บ๊วยโซดา อเมริกาโน่บิกของพ่อ บิ๊กของพี่หนุ่ม เอามา บาร์บี้หนูกินไปแล้วแต่คิดแก้วหนึ่งหนูขออีกแก้วนะคะ นี่ผมกินนี่แล้วแหละ หอมอร่อยเข้มข้นดีรสนี้พี่ชอบ เพราะว่าผมก็กินประจำเลย มันมีสาขาเยอะมากแถวบ้านผมก็มี แถวช่อง3มีนะ ผม ว่ามีนะพี่ มีนะ มันมีเป็น100 สาขา มันน่าจะมีแหละ แต่ถ้าไม่ชัวร์นะพี่ เดี๋ยวผมเช็คให้ ในอะไรนะ เห็นเขาบอกว่า www.cafemika.com ใช่ โอเค คืออันเนี้ยชอบถูกปากมากนะคืออร่อยห อร่ อ อย มเข้มข้นดีนะ ดีใช่ไหมพี่ ดี เนี่ยผมว่าจะซื้อแฟรนไชส์ไป เขามีขายแฟรนไชส์ด้วยนะเพราะว่าจะไปเปิดแถวบ้านเขามีขายแฟรนไชส์ด้วย แล้ว จริง จริงเหรอพี่ถ่ายด้วยเหรอ ใช่ น่าสนใจ พี่พูดกับผมไหมล่ะ ไม่เอา คิดหน่อยก็ได้ หุ้นหน่อยช่วยน้องมัน คุณจะ 90%อย่างเงี้ย เรื่องละครได้นะเราเนี่ยต่อเนื่องเก่ง คอนติเนีย เก่งมาก โอเคนะครับสำหรับวันกันชัย EP นี้นะฮะก็มาแล้วตามคำเรียกร้องเลยนะนนทนนท์นะสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตกใจอะไรตกใจเฮ้ยถ่ายเรื่องว่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เริ่มแล้วเหรอฮะ เริ่มแล้ว โอ้โห แล้วเช้าด้วย แล้วเร็วด้วย
ให้ความรู้สึกเหมือนเด็กที่ถูกช้อนจากที่นอนมากๆเลยตอนนี้ ยังง่วงอยู่นะ ใช่ครับยังเช้าอยู่แล้วอากาศน่านอนมากครับ ใช่ไหมนนท์หลายคนของวันกันชัยเนี่ยแฟนๆที่ดูรวมถึงแฟนคลับของนนท์เองเนี่ย ครับ ส่งข้อความเข้ามาเยอะมากบอกว่าอยากให้นนท์มาออกรายการนี้ แสดงว่าเขาดูอะไรดีๆเยอะแล้ว นี่ก็ดี ก่อนหน้านี้นี่โอ้โหคนดีๆเยอะแล้วแน่ๆเลย นี่ก็ดีต้องบอกว่าก่อนธรรมดาเราเคยสัมภาษณ์กันมาแล้วในสามแซ่บ ใช่ แล้ววันนี้ ครับ วันนี้อาจจะเป็นการสัมภาษณ์ที่แบบไม่ได้ดุดันเหมือนโหนกระแสแล้วก็แบบไม่ได้อาจจะแบบไม่ได้เป็นทางการมากอะไร ก็ เงี้ย ถ้าดูดันบนหัวกระแสผมสามารถลุกออกจากตอนนี้ได้เลยนะ ไม่ได้พี่ถามนิดนึงพี่เชื่อว่านนท์คงสัมภาษณ์กับหลาย ๆ ที่มาเยอะแล้วถึงเรื่องราวของการทำงานหรือเข้าวงการเนี่ยแต่เชื่อมาว่าพี่ยังอยากรู้ ครับ พี่ยังไม่เคยฟัง แต่พี่เชื่อว่าคุณนนท์เคยสัมภาษณ์แต่พี่ยังไม่เคยฟังแต่อยากฟังเอง อืม เข้าวงการเป็นยังไง เริ่มจากการประกวดครับ เริ่มจากการประกวด The Voice รายการ The Voice Thailand ซึ่งจริงๆตอนนั้นเป็นปีแรกเลยก่อนอันนี้รายการ The Voice จะเป็นลิขสิทธิ์ของฮอลแลนด์ เชื่อไหมพี่ดู ดูฮอลแลนด์ ดูของนนท์ อ๋อดูของนนท์โอเค วันนั้นน่ะพี่ดู วันแรกเลยเหรอ พี่ดู โอ้โห ธรรมดาพี่ไม่ค่อยได้ดูนะแต่วันนั้นพี่ดู เป็นไงวะไง แล้วนนท์อยู่กับได้อยู่กับพี่ก้องถูกป่ะ ใช่ครับใช่ พี่จำได้อันเนี้ย ก็ด้วยความแบบไม่รู้เรื่องอะ ม คือไม่รู้เรื่องตั้งแต่แรกเลยไม่รู้อะไรเลย ไปประกวดเนี่ยตอนนั้นนนท์เริ่มตั้งวงกับเพื่อนๆนะครับ เริ่มเล่นเริ่มอะไรแล้วเริ่มสนุกกับการได้เป็นวงเป็นแบนด์ซึ่งวันนั้นเราก็รู้เหมือนทุกครั้งว่า เดี๋ยวมีมาออดิชั่นที่โรงแรมเนี่ยที่ภูเก็ตเนี่ยเอาวงไปทีนี้พอมันเข้ากับเพื่อนๆไม่ได้ ผมก็จะกลับแล้วเพื่อนก็บอกว่าเอ้ยมาแล้ว ก็อยู่ก่อนอยู่ก่อนเอาสักหน่อยผมบอกผมไม่รู้ร้องเพลงอะไรดี เพราะว่าก่อนนั้นย้อนกลับไปกว่าจะมีวงนะครับ ตัวผมก็แบบพยายามที่จะร้องเดี่ยวเพื่อที่จะมีประสบการณ์เพื่อที่จะได้มาเป็นแบบนักร้องนำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความตอนนั้นเนี่ยเวทีสตริงมันยังไม่มีครับ ก็อยากได้ประสบการณ์ก่อน ก็จะต้องร้องลูกทุ่งเท่านั้น ก็ต้องฝึกต้องทำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมก็รู้สึกว่าการร้องเดี่ยวมันผมไม่รู้สึกว่าใช่ผมอะไรอย่างเงี้ยผมชอบการที่ร้องแล้วหันไปเจอเพื่อนๆร้องแล้วแบบลงมาคุยกันประชุมกันเอ้ยวันนี้สนุกดีนะอะไรอย่างนี้มันมีการเดินทางไปควบคู่กันทีนี้ตัวผมก็เลยไม่อยากร้องเดี่ยวเลย ไอ้จุดพลิกผันที่พอเรามาแบบร้องเพลง The Voice แล้วก็แบบอยู่ดีๆกลายเป็นแบบนักร้องแบบขอโทษนะคือวันนี้เป็นเบอร์ต้นของเมืองไทย โอ้สาธุครับพี่ ไม่แต่มันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ จริง ๆ นี่คือถือว่าเป็นนักร้องเบอร์ต้นของเมืองไทยนะเพราะว่าคือเพลงทุกเพลงที่ออกมาคือก็ติดหูคนก็ฟังยอดวิวคนเอาไปครบต่างๆนะคือมันบอกได้หมดงานแน่นตลอดเลยอย่างเงี้ย วันหนึ่งมันได้แล้วมันก็ต้องคืน อันนี้ดีอันนี้คิดเหมือน มันได้ พี่ แล้วมันก็ต้อง แต่ทีนี้ตอนที่พอมาร้องเพลงเคยคิดมาก่อนนะว่า วันนี้จะเป็นนนทนนท์ที่แบบทุกคนแบบโอ้โห ผมไม่เคยคิดว่านนท์จะทำเบื้องหน้าเลยนนท์ไม่เคยคิดเลย วันนั้นพอไปอยู่กับพี่ก้องคิดว่าจะชนะไหม ไม่ผมคิดว่าผมจะกลับบ้านแล้ว ทำไมอ่ะ ผมคิดว่าผมขึ้นไปร้องแล้วร้องให้คุ้มค่ารถทัวร์ให้คุ้มกับที่ต้องนั่งตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่พี่ก้องครับพี่ก้องไม่ค่อยสบายด้วย บางทีตีรถขึ้นมาแล้วเนี่ยนั่งรถทัวร์ขึ้นมาแล้วเนี่ยต้องกลับอีกเพราะผมต้องกลับไปเรียนใช่ไหมครับบางทีก็ต้องเปลี่ยนชุดนักเรียนบนรถเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรียนต่อเลย นั่งมากี่ชั่วโมง 12บางที15ครับ แล้วมาค้างไหม ช้า มาค้างไหม ค้างครับมันเหนื่อยครับแล้วผมก็รู้สึกว่าด้วยความที่รายการมันรับ16 ถึง 60เราเจอผู้ใหญ่แล้วผมเพิ่งมารู้ได้ว่า ตอนนั้นเขาเอาผมที่แบบว่าเลือกจากรอบสเกาต์ก่อนหน้าจะมาบราวดิชั่นเอาเพราะว่าเขาอยากได้อายุน้อยๆมาคนนึงโควต้ามันเหลือพอดีเขาอยากเหมือนบอกว่ารายการมันได้หมดเลยนะทั้งเด็กหรือผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยเวทีที่มันไม่ใช่แค่เรื่องอายุด้วยนะพี่หนุ่มบางคนเป็นนักร้องไปประกวดเวทีระดับโลกบางคนเป็นอาจารย์สอนบางคนเป็นอาจารย์ของอาจารย์ที่เราเคยเจอสอนดนตรีก็มาประกวดเข้าห้องน้ำก็มีคนซ้อมโอเปร่าอย่างเงี้ยเราไม่เคยเจอร้องสดอย่างนั้นในขณะที่เรากำลังทำธุระของเราอยู่เรางงแล้วเราก็รู้สึกเลยว่าไม่สามารถเข้ากับใครในที่นี่ได้เลยคือจะกลับเลยใช่คือผมรู้สึกผมไม่มีทั้งวัยวุฒิและคุณวุฒิเลยณตอนนั้นแล้วก็เพราะนั้นเรารู้สึกว่ากลับบ้านคิดแค่นั้นไม่หนุกละไม่หนุกแล้วคือที่ผ่านมาเราพยายามทำอะไรก็ได้ที่มันดีแต่มันต้องสนุกด้วยผมรู้สึกดีกับมันด้วยทีนี้แต่ว่านนท์เองเนี่ยเป็นคนภูเก็ตใช่ไหมใช่ครับเป็นคนภู คุณ เก็ต พ่อคุณแม่อยู่ที่นู่นใช่ครับนนท์ขอโทษนะที่บ้านนนท์เมื่อก่อนทำอะไรคุณแม่เปิดร้านเสริมสวยครับชื่อร้านว่าไว้
ไว้ ไว้ ทำผม ใช่ ทำอะไรใช่ไหม เป็นเจ้าของแล้วก็แม่ทำได้แค่นิดหน่อย แบบช่วยเป่าผมได้ผมอะไรเงี้ยได้แต่ตัดคัตติ้งอะไรเงี้ยไม่ได้ แล้วก็คุณพ่อขับแท็กซี่ครับที่ภูเก็ตอะไรเงี้ยครับบางทีก็วันดีคืนดีเราเลิกเรียนก็ขึ้นรถปั๊บก็มีฝรั่งนั่งข้างหลังมาด้วยอะไรเงี้ย เอ้าทำไมอ่ะ พ่อเขารับมาแล้วผ่านโรงเรียนพอดีเขาเลยแวะรับ อ๋อเหรอ ฟิวกันเอง จริงป่ะ นี่แหละ คือ ชาวภูเก็ตเทียน เนี่ย คือพ่อขับไปปุ๊บมีลูกค้าเรียก ขึ้นมาเป็นฝรั่ง ใช่ โอเคยูเดี๋ยวไอรับลูกแป๊บหนึ่ง Hello David Hello Oh your son Oh your son แล้วจำได้ว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เกิดสึนามิด้วยครับ อ้าวเหรอ หนักเลย เออ หนักเลย โอ้ยนี่ยาวเลยนะ แต่มันจะผิดท็อปิกเรื่องไหมเนี่ย เอาไม่เป็นไรพูดได้เลย รู้สึก คืออยากฟังทั้งหมด ปี ในชีวิต 47ครับ ที่เจออะไรมาอยากฟังทั้ ปี งหมด 47พอเลิกเรียนเราเห็นว่ารถมันติดนู่นนี่นั่นเนี่ยทุกคนรู้วุ่นวายมีมือถือยุคนั้นเป็นมือถือโทรหาเลยครับแต่เราก็คิดว่าเป็นปกติอะไรเงี้ยอาจจะแค่มากกว่าพอขึ้นรถมาปั๊บพ่อก็บอกให้ฟังว่าเนี่ยวันเนี้ยตอนเนี้ยมันมีสึนามินะเนี่ยข้างหลังเราเนี่ยถ้าจะไม่ผิดเขาชื่อเดวิดครับเดวิดเนี่ยครอบครัวเขาเนี่ยอยู่โรงแรมใกล้ริมหาดเลยเดี๋ยวตอนเนี้ยพ่อเนี่ยกำลังจะพยายามหาวิธีช่วยเขาอยู่ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหมือนวันทั้งวันก็ผ่านไปแล้วเราก็ได้ฟังข่าวฟังอะไรอย่างเงี้ยนะวิทยุอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหขึ้นทุกคลื่นความถี่เราหมุนนี่คือเจอเลยประกาศเตือนอะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนในหนังอะแต่เกิดขึ้นจริงแล้วเรา8 ขวบเรากรองอะไรไม่ทันเลยเราช็อกไปหมดอะไรเงี้ยแล้วก็ไปถึงหน้าโรงแรมที่ครอบครัวของเดวิดอยู่ครับเขาจะมีภรรยาของเขามีลูกของเขาแล้วก็เหมือนเป็นคุณแม่อยู่เราไปอ่ะเชื่อไหมระหว่างทางพี่หนุ่มบางโรงแรมที่เราเคยเห็นเนี่ยที่มันเป็นตึก7-8 ชั้นเนี่ยมันเหลือเสาเท่าเข่าเราอ่ะมันเหมือนสแนปแล้วหายไปเลยอ่ะ โอ้โห มันอย่างนั้นเลยแล้วเรา8 ขวบผมช็อกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามที่จะคือเจ้าหน้าที่เขาก็กั้นไม่ให้เข้าโรงแรมผมกับพ่อแอบมุดเข้าไปเพื่อเอาเดวิดอะไปเจอครอบครัวก่อนอ๋อเหรอ เพราะเขาโทรหาครอบครัวเขายังอยู่ในนั้นครอบครัวก็ยังอยู่ในห้องพักอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วระหว่างทางคือเราเพิ่งรู้ว่าไอ้ที่เขาบอกว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าหนังอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นจริงผมเดินเข้าไปนะจำได้ว่าเป็นกระเบื้องสีเขียวมรกตนะแผ่นเล็กๆสี่เหลี่ยมครับเต็มๆใช่ไหมแล้วก็มีเป็นรอยเลือดอะครับเป็นฝ่ามือแตะแล้วปาดขนาดอย่างนั้นเลยเดินไปเรื่อยๆนะเดินไปเรื่อยๆผมเดินไปเรื่อยผมทำหน้าที่คือส่องไฟฉายให้พ่อคือตอนนั้นคือช่วยเดวิดพยุงครับเพราะเขาก็เข่าอ่อนแล้วอะพอเขาไปถึงแบบเมื่อเช้าที่เขามาภาพมันยังเป็นอีกแบบนึงอยู่เลยอะไรเงี้ยคืนนี้มันเป็นอีกแบบนึงไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จำได้ว่าส่องไปอะมันจะมีเหมือนบ่อน้ำของโรงแรมอะคือด้วยความสึนามิมันซัดอะมันไม่ได้ซัดแค่โรงแรมมันซัดฟาร์มจระเข้แถวนั้นเราจระเข้จากในฟาร์มอะออกมาอยู่ในโรงแรมเห็นหมดเลยเราเขียนตรงนั้นด้วยจระเข้ยืนอ้าปากเนี่ยโอ้โหคือชีวิตผมแบบผมเหมือนตอนนั้นมันมีหนังเรื่องนาเนียเคยเล่าอะไรให้ใครฟังให้ใครอันนี้ไม่เคยมาเล่าละเอียดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่แล้วก็สุดท้ายก็คือพาไปถึงอาคารครับพาไปถึงอาคารเจอสภาพของครอบครัวเขาก็คือโดนกระจกบาดเต็มเลยครับไอ้คราบเลือดที่เราเห็นอย่างนั้นก็คือน่าจะเป็นโดนจากคลื่นมันซัดอาคารแล้วกระจกแตกออกแล้วมันก็บาดมันไปกับน้ำนึกภาพปะกระจกไปกับน้ำอย่างเงี้ยคนก็คือโดนบาดโดนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราก็ส่งเขาอย่างเงี้ยครับตกลงเจอครอบครัวช่วยส่งอะไรเรียบร้อยแล้วก็จนผมเริ่มมาทำงานเป็น The Voice นี่แหละเดวิดกับภรรยากลับมาเจอครับตอนนั้นผมกลับไปร้องเพลงที่ภูเก็ตพอดีมีงานอีเวนต์อะไรเงี้ยก็มาเจอก็ได้ถ่ายรูปกันเหรอใช่แต่น่ารักเนอะคุณพ่อแสดงว่าคุณพ่อเป็นคนที่แบบดีมากนะที่แบบว่าใช่ครับพ่อเป็นคนดีมาแต่ไหนแต่ไรเลยคือแบบว่าช่วยเหลือคนช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยพ่อเจอเด็กขาหักอ่ะเหมือนกระดูกแทงออกมาจากหน้าแข้งอ่ะตอนนั้นมันมีเรื่องเอดส์ครับที่เขาบอกไม่ให้โดนเลือดกันอะไรสักอย่างนะพ่อไม่รู้ไม่แคร์อะไรเลยยกใส่รถพ่อแล้วไปโรงพยาบาลแล้วเลือดก็เต็มเลยครับแล้วพ่อทำงานแท็กซี่ไงรถมันต้องดูแลแต่พ่อไม่คิดอย่างนั้นหรือแม้แต่ผมไปร้องเพลงสมัยก่อนตอนเด็กๆผมกลับเที่ยงคืนตลอดครับเด็กคนไหนบางทีพ่อแม่ไม่ว่างรับส่งดึกเกินไปอะไรเงี้ยไม่ใช่ทางผ่านนะคนละซีกโลกเลยพ่อก็ยังขับไปส่งแล้วค่อยกลับบ้านกับผมคือเราเลย
ความใจดีตรงนั้นนะหรือ คื แม้ อ แต่ ซึมซับมันเนาะ แม้แต่เหตุการณ์สึนามิตอนนั้นน่ะผมรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอ่ะแบบโอ้โหมันอะไรวะเนี่ยอยู่เลยอ่ะมันเหนื่อยมากเลยอ่ะทันทีที่ส่งเดวิดเสร็จปั๊บเขาก็กำลังคุยกัน แล้วเขาก็เหมือนจะหยิบเงินอะไรให้อ่ะพ่อผมจับไหล่ผมอ่ะแล้วหันแล้วเดินเลยเพราะพ่อรู้แล้วว่าเขากำลังจะให้เงิน พ่อไม่ได้เอาไงพ่อพาเดินเลย ทีมงานบอกคุณพ่อนนท์มาอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ คุณพ่อยังอยู่ วันนี้คุณพ่อไม่มีอะไรมาฝากเลย พ่อสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ เอา ให้คุณพ่อนั่งได้เลยครับ เอาพ่อให้พ่อนั่งให้พ่อนั่ง คือพ่อเองตอนนั้นช่วยเดวิดใช่ไหมฮะเป็นมาดามโซโลแนน มาดามสโลแนน มาดามโซโลแนน พ่อเนี่ยเป็นคนที่ขี้เกรงใจเป็นอันดับต้นๆในชีวิตผมเลยเคยมีครั้งหนึ่งคือพ่อเขาก็จะไม่ค่อยมาเกะกะแม้แต่ว่าผมมีห้องของผมเลยพ่อก็จะไม่ค่อยเข้ามาพ่อก็จะอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับให้ได้ทำงานวันหนึ่งวันดีคืนดีนิกกี้ณชัดขับรถมาถามลุงครับจอดตรงไหนนึกว่าพ่อเป็นยาม อ๋อนึกว่าเป็นยาม พ่อไปนั่งคุยกับรปภคุยอะไรอย่างเงี้ยดาราศิลปินมาก็เข้าใจพ่อผมอ่ะ นิกกี้ณชัดบอกเอ้ย ที่ ลุ จ ง อด จอดตรงไหนวะเนี่ย พี่พีคคือพ่อก็ลุกไปโบกรถให้เขา มาเลยครับมาเลยครับพี่มาเลยครับใช่ อันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งซึ่งทำให้แบบว่าความใจดีอะไรของนนท์ต่างๆนานามันเลยซึมซับอยู่ในตัวนนท์ด้วยแฟนคลับนนท์เนี่ยแบบเป็นแฟนคลับที่แบบเป็นด้อมที่แบบโอ้โหแบบเยอะมากนะคือเยอะมากแล้วแบบเขารักนนท์มากนะเท่าที่พี่ติดตามคอยดูใน Twitter ใน Facebook ในเยอะมากนะ เก่งมากครับเขาเป็นคนที่เก่งกันมากๆแล้วก็คืออย่างแรกเลยคือ ผมเริ่มทำงานเร็วครับพี่หนุ่มนนท์เริ่มทำงานพอตอน16อ่ะยังมีหลายอย่างที่นนท์ไม่รู้อ่ะ เริ่มทำงานตอนเท่าไหร่ นนท์ถ้าเริ่มเป็นศิลปินนะคือตอน16ครับตอนนี้26 10ปีเข้าปีที่11ถ้าเริ่มร้องเพลงเป็นอาชีพนนท์ร้องเพลงเป็นอาชีพแต่7 ขวบนี่ 7 ขวบ ใช่กี่ปีแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ7 ขวบร้องเพลงคือเป็นอาชีพเลยใช่ไหม ใช่ครับร้องแบบเอาเป็นค่าขนมรายวันของตัวเอง ไปร้องที่ไหนอ่ะ ก็จริงๆตอนนั้นก็จะมีวงครับมีวงของอาจารย์ไพรัตน์ครับเขาทำอย่างเงี้ยแล้วก็4 ขวบอ่ะเราเคยมีเพื่อนที่เปิดร้านคาราโอเกะผมกับเพื่อนเนี่ยทำหน้าที่คือล้างตู้ทุกวันช่วงเช้าเอาเหรียญออกอ่ะจังหวะที่แผงคอนโซลเปิดอ่ะผมหยอดแล้วร้องฟรีแล้วรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่สำหรับเด็กซนแบบผมเลยนะตอนนั้นซนด้วยเกเรด้วยตอนนั้นเนี่ยเป็นสิ่งเดียวที่เราทำแล้วไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครอ่ะแล้วก็ไม่ต้องให้ใครมาตามเช็ดตามล้างแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผู้คนกำลังได้อะไรบางอย่างจากสิ่งที่เราทำไปแล้วก็รู้สึกว่าดีว่ะดีอ่ะคือหาเงินตั้งแต่เด็กๆเนาะใช่ครับร้องตอนนั้นคือร้องให้ได้ค่าขนมแต่ว่าไม่ใช่ว่ากตัญญูอะไรนะอยากเติมเกมเด็กสมัยก่อนเหรอใช่เกมอะไรก่อนอินเทอร์เน็ตคาเฟ่สมัยก่อนมันจะมี RPG อะไรเงี้ยไอ้พวกแบบที่แบบขายเงินในเกมผมขายเงินในเกมรับตีบวกอะไรเงี้ยสมัยก่อนน่ะแล้วก็ต้องคือเล่นนี่ต้องไปเล่นที่ร้านเน็ตใช่ไหมที่ร้านใช่ครับเล่นร้านเน็ตผมคือเด็กเกาะเบาะสมัยก่อนน่ะที่เวลาแบบมีผู้ใหญ่มาเด็กเกาะเบาะจะนั่งทำงานแล้วแบบจังหวะแบบเขารองานเขาโหลดหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะเปลี่ยนเล่นเกมผมก็จะไปเกาะข้างเบาะไปอีกทางนึงพี่เล่นงี้ไม่ได้แล้วก็ค่อยๆเอามือสอดเข้าไปนี่เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนี่จริงป่ะเอาแล้วเขาไม่ด่าเหรอที่เขาก็ด่าบางทีเขาก็รำคาญเขาก็ลุกแล้วมันเวลายังเหลือครึ่งชั่วโมงผมก็ได้เล่นครึ่งชั่วโมงฟรีไงคือนี่เดี๋ยวต้องบอกคุณผู้ชมที่กำลังดูอยู่ด้วยนะในระหว่างเนี้ยคือที่คุยเนี่ยนางพูดแบบแจกจ่ายทั้งหมดเลยนะว่าเนี่ยชีวิตเป็นยังไงมาชอบอย่างงี้ไงคุยอย่างงี้คือคุยเล่าให้ฟังทีมงานนั่งอันนี้ลองจับดูได้เลยนะจะเห็นภาพทีมงานนั่งฟังกันจนหลอนเลยเนี่ยแสดงว่าเป็นเด็กติดเกมแต่เด็กติดมากครับทุกวันนี้ใส่แว่นเพราะว่านี่แหละเล่นเกมทุกวันนี้ก็ยังเล่นใช่แล้วเริ่มร้องเพลงส่วนหนึ่งเลยคือเราก็อยากมีประสบการณ์ก่อนแหละเพราะว่าตอนนั้นภาพในหัวที่อยากจะเป็นแหละความฝันเลยคืออยากเป็นแบบศิลปินแบบวงดนตรีครับ Modern Dog Pause Proud ชอบมากเกมฮอตเพลงฮิตแมลงมันอะไรอย่างเงี้ยดูแต่ว่ามันไม่มีสตริงอ่ะแถวบ้านผมอ่ะมันมีแค่เวทีลูกทุ่งที่ถ้าเราอยากมีประสบการณ์ก่อนก็ต้องทำสิ่งนี้แล้วชีวิตเราเปลี่ยนได้ยังไงแล้วเราก็ไปเห็นว่าเขาเวลาร้องอ่ะมันจะได้เงินด้วยเราก็ถ้างั้นเหมาะเจาะเลยระหว่างทางเรามีเกมหล่อเลี้ยงไปแล้วปลายทางเราก็เดินไปเพลินๆอ่ะเหมือนเรามีเกมเล่นไประหว่างเดินอ่ะสมัยก่อนหน้าที่จะมีโปรแกรมแบบปล่อยบอทอ่ะมันต้องจ่ายเป็นรายวันให้ผมอ่ะเพื่อให้ผมได้มานั่งเล่นแล้วปั๊มเลเวลให้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ยุคนั้นคืออย่างนั้นเลยฮะ แล้วทุกวันนี้ยังเล่นมาทุกวันนี้ยังเล่น มี ไหม มีอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้เกมเล่นไหม เล่นแต่ หนัก เบา ไหม ลงเบาลง เติม ปี เก นี้ มทีเท่าไหร่ใช้เงินกับเกมไปเท่าไหร่ เอาจริง แม่ดูด้วยนะ หลักล้านถึงหลักล้านถึง ๆ หลักล้าน หลัก ขึ้น ล้านถึง โอ้โหหนักนะทอยนี้แบบเหมือนกัน ไม่ คือชีวิตวัน มัน ๆแบบ ไม่หนัก ไม่หลับไม่นอน หก แบบ มันอยู่ที่ใจเราไหวหรือเปล่าพี่มด โอ้โห ไม่มีอะไรหนักไปหรอกเดี๋ยวตายเดี๋ยวก็นอนนิ่งๆแล้วช่วงนี้เล่นไปก่อน คือทำไมถึงมันเป็นหลักล้านได้ยังไงไม่เข้าใจ อย่างตอนนั้นในยุคนนท์นะครับบางทีมันมีไอเทมที่มันมีแค่ไม่กี่ชิ้นน่ะมันมีแค่ไม่กี่ชิ้นแล้วมันก็ต้องเติมสุ่ม เติมถ้ายังไม่ได้ก็ต้องเติมอีก อย่างบางเกมมันจะมีการันตีเราต้องศึกษาแมคานิกของมันนะ พี่เคยคุยกับทอย อืม เหมือนกันเลยนะเนี่ย ใช่ คือทอยเนี่ยมันไปซื้อของเก็บไว้แล้วสุดท้ายก็ปล่อย ระบบกาชาใช่แล้วก็ปล่อย ใช่ไหม ปล่อยต่อได้ เหมือนกัน ถ้ามีคนต้องการ นี่ ใช่ ก็นี่ก็ซื้อแบบลงทุนไปกับเกมอย่างนี้ ใช่ เหมือนกัน แต่อย่างบางทีอ่ะคือถ้าเราซื้อโดยที่เราไม่รู้แมคานิกมันอ่ะอันนั้นอ่ะเจ็บหนัก แต่ผมว่าผมเจ็บน้อยสุดนะถ้าเทียบกับเพื่อนที่เล่นกับผมอย่างเงี้ย เคยจอยกับทอยไหมเคยเล่นกัน ยังครับ แล้วผมว่าเอาจริงไหม ไม่ควร ทำไมอ่ะ เพราะไม่มีใครเบรกเลย ในเรื่องเติมเรื่องอะไรผมว่า ไม่งั้นคือถ้าสองคนที่เจอกัน ไม่ เนี่ย ได้ไม่ ถ้า ได้ สองคนเจอกันนี้แบบโอ้โหบันไลขอโทษนะใช้คำว่าบันไลนะ บวกเป็นลบอะบวกเป็นลบอะ โอ้ย มันคือ อยากให้เจอกันมากเลยสองคนเนี้ย เติมนั่นแหละ คือเจอกันในเกมนะ อยากให้เจอกันในเกมมากคือเจอในเกมนี่แบบโอ้โห ผมน่าจะพูดอยู่คนเดียวนะ ผมน่าจะพูดอยู่คนเดียว อย่าไปพูด ล่าสุด อย่างนั้น ไปเล่นคอนเสิร์ตมีอิงค์วรันทรมีนนทนนท์ เออ มีเดอะทอย แล้วเชื่อไหมผมเหมือนเห็นคนดูอ่ะเขาทวีตกันผ่านๆอ่ะเขาบอกว่าใครพูดมากสุดในคอนเสิร์ตมึงดูจากจำนวนเพลงเลยเดอะทอยเล่น14เพลงบวก อืม อิงค์วรันทรเล่น10เพลงบวกนนทนนท์เล่น8เพลงเท่านั้นเองที่เหลือพูด ที่เหลือ ใช่แล้วผมก็นั่งยิ้มเยอะเย้ยคุณไม่รู้ซะแล้วใน1ชั่วโมงผมเคยร้องแค่3เพลงเท่านั้นมาแล้วอย่างเงี้ย คือพี่บอกตรงนะพี่แม่งเป็นคนที่ชอบเสียงนนท์ร้องเพลงมาก โอ้ขอบคุณครับ นี่คือเรื่องจริงคือพี่ชอบจริงพี่ชอบมากเป็นคนที่ชอบเสียงแบบนี้มาก ไม่ต่างจากซีวัตรที่ก็ชอบคุณ อ๋อขอบคุณครับ จริงๆน่ารั พี่ ก อยากรู้ว่าเรียนยังไงวะถึงได้ร้องได้ขนาดนี้ มองตัวเองว่านี่คือพรแสวงหรือพรสวรรค์ ไม่รู้สึกถึงพรสวรรค์ของตัวเองเลย ในมุมของคนข้างนอกมองนี่คือพรสวรรค์นี่คือนักร้องพรสวรรค์ ไม่เชื่อในคำว่าพรสวรรค์อยู่แล้วแต่แรก เหรอ เพราะนั่นทำให้ผมไม่ประมาทเลย ว่าเราไม่มีพรสวรรค์ ผมฝึกทุกวัน ผมฟังทุกวัน ฝึกยังไงฝึก ผม แสดงนี่คือพรแสวงนะฝึก เท เนี่ย ปเพกอกับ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  ผมแกะเป็นท่อนจนย้วยอ่ะจนย้วย ฝึกด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ได้เรียน ดื้อเสน่ห์ลูกทุ่งนั้นมีมนต์คลังกอกับเสน่ห์ลูกทุ่งนั้นมีมนต์คลังกอกับอย่างเงี้ยแล้วก็ผมใช้เวลาอย่างตอนนั้นเนี่ยเพลง1เพลงผมร้องเป็นหลายปีเลยร้องจนกว่าผมจะไม่เห็นความเป็นไปได้อื่นๆเลยอะ คือนนท์กำลังจะบอกว่าไอ้เรื่องเรียนร้องเพลงเนี่ยนนท์อาจจะไม่ได้เรียน ใช่ แต่สิ่งที่นนท์กำลังทำอยู่ บอกว่ามันคือพรสวรรค์ไหมบอกว่ามันไม่ใช่พรสวรรค์แล้วมันคือพรแสวงตรงไหนเพราะถ้าไม่ได้เรียนคือการฝึกปลือ ใช่ คือการ ผมฟัง นี่คือการฝึกโดยฝึกด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ได้เรียน แล้วพี่ถามหน่อยวันเนี้ยคือส่วนใหญ่แล้วที่พี่เห็นเนี่ยคนที่เขามาทางลูกทุ่งเขาจะไปลูกทุ่งเลย ใช่ เวลาที่เขาจะมาร้องสตริงร้องอะไรเงี้ยเขาจะมีสำเนียงของความเป็นลูกทุ่งติดเข้าไปด้วย ใช่ สังเกตไหม ใช่ วันเนี้ยคนที่ร้องลูกทุ่งสังเกตได้พอร้องสตริงเขาก็จะมีคำเอื้อนหรือมีอะไรต่างๆนานาที่มันจะติดมาสำเนียงมันจะติดมา แต่ของนนท์เนี่ยไม่มีคือไม่ใช่ว่าแทบไม่มีนะไม่มี คือพี่ไม่มี แต่ร้องลูกทุ่งก็เป็นลูกทุ่งร้องลูกทุ่งก็ต้องลูกทุ่ง มันพลิกยังไงอ่ะมันทำได้ยังไงอ่ะมันแยกยังไงอ่ะ ผมว่าไม่ยึดตนถือตนไว้จะดีสุด ให้การร้องเพลงอ่ะเหมือนการรับบทของนักแสดงจำได้ว่าตอนนั้นเป็นรายการอะไรไม่รู้เขาก็บอกว่าคนเนี้ยบอกมาตลอดเลยว่าต้องร้องลูกทุ่งเนี่ยพอวันนี้ร้องลูกทุ่งจึงประสบความสำเร็จผมไม่เห็นด้วยเลยอ่ะการที่เราชอบไปตราหน้าคนอื่นว่าเธอเป็นลูกทุ่งนะเธอเป็นเพื่อชีวิตเธอเป็นอินดี้เธอเป็นสตริงเธอเป็นสากลมันไม่ใช่เลยอ่ะเพราะว่าพอเราได้มาก็ได้ทำงานกับนักร้องคนอื่นๆอ่ะ
ผมเลยรู้ว่าคนร้องเพลงจริงอ่ะร้องอะไรก็ได้ เพียงแต่ว่าเมื่อเราไปผูกติดว่า อันนี้มันไม่ใช่สไตล์เราอ่ะอันนี้ไม่เท่ว่ะอันนี้ไม่ประสบความสำเร็จเสียดายความสามารถชิบเป่งเลยสำหรับผมอะเพราะจริงๆคนพูดก็พูดได้ทุกคำในโลกถูกไหมคนร้องก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าสิ่งนี้ต่างหากที่มันล้างคนไม่ให้ไปไหนแล้วตัวผมก็เลยมีความขบถอยู่ตรงนั้นถ้าจะสังเกตจริงงานเพลงผมมีหลายแนวมากครับมีหลายแนวมากแล้วก็โชคดีด้วยที่ผู้คนปรับตัวมาเห็นพอดีอะไรเงี้ยคืออันเนี้ยพี่บอกว่าอันนี้พี่เห็นด้วยนะเพราะว่าพอพูดมาปุ๊บพี่ก็รู้สึกถึงตัวเองเหมือนกันนะจริงเพราะเมื่อก่อนเนี้ยพี่เล่นละครเลยพี่เล่นละครพี่นู่นนี่นั่นเสร็จพี่อยู่ในวงการบันเทิงพอวันหนึ่งพี่แม่งแบบมาทำข่าวก็จะมีแบบเนี้ยก็จะมีเขาก็ไม่ได้ผิดนะถ้าเขาจะมองแบบนั้นถูกป่ะเขาก็มองว่ามึงแม่งก็แค่ดาราตีกรอบมึงก็แค่ดาราวันนี้มาเป็นสื่อมึงไม่รู้จะนิยามว่าคำว่าอะไรเป็นสื่อยังไงแบบไหนมึงชัดเลยมึงก็แค่ไอ้คนที่เล่นละครมาก่อนจะมาเป็นนักข่าวได้ยังไงแต่พี่อ่ะคิดวิธีแบบนี้เหมือนกันคือพี่ก็แยกให้ถูกแต่พี่อ่ะอาจจะในช่วงคือพี่เป็นคนสุดโต่งเหมือนกันว่าถ้าเกิดปรับปุ๊บพี่ก็จะทิ้งอีกอันนึงไปก่อนเลยเพื่อเอาอันนี้ให้แม่งดีก่อนเองเคยเป็นอย่างนั้นเหมือนกันแล้วก็ค่อยถอยกลับมาใช่ค่อยกลับมาตรงจุดเดิมอะไรอย่างเงี้ยคือหลักๆผมก็น่าจะคล้ายๆกันคือรู้สึกว่าเวลาเราได้มีโอกาสทำอะไรเราทำเต็มที่แล้วด้วยความที่ตั้งแต่เด็กเลยผมถูกตาหน้าว่าผมเป็นเด็กไม่เข้าพวกผมรู้สึกว่าเด็กไม่เข้าพวกก็คือเด็กพวกนึงเหมือนกันน่ะหรือแม้แต่พอมาทำงานเพลงคนบอกว่าไม่มีสไตล์ของตัวเองเลยผิดตรงไหนว่าที่ยึดคุณภาพมาก่อนสไตล์เพราะเรารู้สึกว่าเสียงที่พูดดังและพูดนานที่สุดคือคุณภาพของงานในทุกอาชีพนี่บนโลกเลยนะเท่าในคุณภาพบางทีสไตล์ไม่ชัดแต่คนมันยังยอมรับเลยอย่างเพลงผมคนบอกร้องยากมากแต่ก็ยังทะลึ่งร้องตามกันไอ้ตรงนี้พี่จะถามอยู่เหมือนกันกังวลใจไหมว่าทุกเพลงของนนทนนท์ที่ออกมาปุ๊บส่วนใหญ่จะต้องมีคนเอาไป cover กันเขาจะต้องไปครบกันไปร้องกลัวมั้ยว่าจะมีคนบอกว่าเฮ้ยแม่งร้องดีกว่าเจ้าของเพลงอีกอะไรเงี้ยตัวผมไม่มีความรู้สึกไม่มีความคิดนี้อยู่เลยในหัวแล้วก็ตัวผมรู้สึกเสมอว่าเสียงร้องของเราวันหนึ่งมันมีแต่ถอยลงแล้วมันเป็นเครื่องดนตรีที่เราเลือกมาเปลี่ยนไม่ได้ด้วยนะเงื่อนไขของการร้องอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีอีกเสียงนึงอีกที่ผมได้ยินก็คือเพลงร้องยากแค่บางทีอยากจะ cover ก็ไม่กล้าแล้วไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มีคือบางคนก็บอกผมวางยาเลยนะซึ่งถามว่าวางยาไหมวางยาจริงเหรอมีวางยาร้องที่มันแบบมันมีช่องเหมือนแบบเขาเรียกว่าถ้าเป็นนักร้องเขาจะบอกโอ้โหโน้นนี้เลยหรือวางยาเลยแต่ว่ามันไม่ได้เกิดจากที่เราจะวางยาใครเลยเอาจริงมันก็คือการวางยาตัวเองด้วยเพราะว่าเราจะต้องร้องสดมันไปตลอดแต่ว่าสิ่งที่เรามองก็คือเรามองว่าโน้ตตัวไหนดีที่สุดเรามองว่าเทคนิคไหนที่มันจะทำให้เพลงมันดีที่สุดไม่ต้องลากท่อนเดียวเอาง่ายๆดีกว่าเอาเพลงพิงเนี่ยพิงเนี่ยวางยาจุดไหนหางปลายคำปลายคำของปลายคำลองอะไรนะมองมาที่ฉันสักหน่อยได้ไหมนี่วางตรงนี้จริงๆมันสักหน่อยได้ไหมคือจริงๆคนปกติก็สักหน่อยได้ไหมแต่สักหน่อยได้ไหมแล้วปล่อยให้ฉันได้เช็ดน้ำตาให้เธอผมทำให้แก๊ปหายใจนั้นน้อยลงอีกเพื่อเวลาที่คนอื่นเขาจะร้องมันตรงนี้มันจะยากขึ้นจริงๆมันหันก่อนได้นี่มันหยุดโน้ตนั้นก่อนได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมต้องลากเพราะว่าผมอยากให้คนผมอยากเลี้ยงโน้ตนั้นไว้ในหูคนเนี่ยแล้วก็จริงๆตัวเพลงพิงเนี่ยพี่แอมทำตัวเดโมเวอร์ชันออกมาได้ชัดเจนอยู่แล้วครับคือมันเป็นเพลงที่โคตรเพราะเลยนะใช่ผมก็ใส่นู่นใส่นี่แล้วพี่แอมเขาก็ให้อิสระในการทำพี่ๆด้วยตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับมีทีมงานของละครด้วยเขามาดูแล้วก็เขาก็ให้อิสระในการทำงานผมก็ทำไปด้วยสนุกไปด้วยบางลูกมันไม่มีเราก็ใส่เพลงนี้หายใจยากมากพี่หนุ่มเป็นเพลงที่ฟังเพราะนะแต่หายใจยังไงหายใจยังไงให้มันสมูทให้มันอุ่นผมทำยังไงดีที่จะวางเสียงของผมให้โดยที่เมื่อเพลงนี้ถูกเปิดในวิทยุหรือสตรีมมิ่งที่คนไม่เห็นภาพละครแต่เพลงยังทำงานได้
แล้ววันนี้บอกมัน ดีใจที่ทำได้ มันประสบความสำเร็จมากเลย โอ้ขอบคุณครับ คือทุกวันนี้นนท์ทำงานทุกวันนะ ก็มีล็อกหยุดเพื่อจะพักเสียง แต่ว่าบางทีก็จะต้องไปประชุมต่อ เพราะว่าอย่างปีนี้นนท์ทำอัลบั้มด้วยคอนเสิร์ตเดี่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ คอนเสิร์ตเห็นบอกว่าเปิดจองบัตรปุ๊บเนี่ยก็บอกกี่ชั่วโมงนะ3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงนี่คือเต็มหมดเลยเหรอ 2 รอบใช่ครับ 3 ชั่วโมง 2 รอบเต็มเลย 2 รอบ บ้าไปแล้ว สาธุครับ นี่ร้องเมื่อไหร่นี่ คอนเสิร์ตวันที่ 20-21 ครับ สิงหาครับ พอจะมีที่แทรกให้พี่อยู่ข้างๆ ได้ ข้างหลังเวที เดี๋ยวผมมีเก้าอี้ให้เลย จริงป่ะ จริง ขอแบบนั่งคนเดียวดูนี่ เดี๋ยวหาเก้าอี้ให้พี่หนุ่มเลยนะ ยืนดูบนเวทีสะดวกไหม ฮะ ให้ยืน ดูใกล้ๆผมเลยก็ได้ คือนนท์ยืนร้องแล้วพี่ยืนมองดูอย่างเงี้ย ใช่ พี่ยืนเนี่ยข้างๆผมก็ได้ วันดีคืนดีพี่รู้สึกเอ้ยพี่เหงา พี่ก็เดินมาร้องกับผมก็ได้ เดี๋ยวผมเตรียมอุ้ยเวอร์ชันรีมิกเอาไว้ให้ อุ้ยเนื้อเดียวเลย เนื้อเดียวพี่ยาวๆ ขอไปนั่งดู ผมก็ได้พัก ขอไป ด้วย นั่งดูแล้วกัน โอเคโอเค เนี่ยอยากไปดู ได้ครับ อยากไปดูพี่เป็นคนไม่ค่อยไปดูคอนเสิร์ตไม่เคยดูเลย โอ้โห พี่ไปดูคอนเสิร์ตครั้งสุดท้าย ครั้งแรกที่ดูคอนเสิร์ตคือไมเคิลแจ็คสันที่มาร้องที่ไทย ตกใจนึกว่าวงชาตรี นี่เรื่องจริง น่ารักเลย จันหลามสุขใช่ ไมเคิล นั่นคือครั้งแรกในชีวิตที่ไปดู ครั้งสุดท้ายที่ไปดูคอนเสิร์ตเลยเนี่ย ไปดูเบิร์ดกับฮาร์ดแล้วไม่เคยดูอีกเลย แต่อยากไปดูนนทนนท์ ป เนี่ย ระวัติศาสตร์อันนี้ อยากไปดูนนทนนท์มากเลยอะ กดดันเลย คอนเสิร์ตนี่มีเพื่อนๆศิลปินหรือมีแขกเซอร์ไพรส์มีอะไรไหม ไม่ผมไม่แต่ว่าคือพี่หนุ่มไม่ชอบร้องเพลงไง ถ้าสมมติผมชวนพี่หนุ่มไปอ่ะผมจะต้องเอาบูธดีเจวาง แล้วให้พี่หนุ่มสครัชเปิดไฟสครัชแล้วก็พี่ก็กดดรอปบีทวันกันใจ นี่ ตุ้ม พี่เนี่ยดีเจแคมฟ็อกนะ รู้จักแคมฟ็อกไหม รู้จัก นี่ สวัสดียุทธสมัยทุกคนเลยนะฮะรบกวนให้เกียรตินางฟ้าของเราด้วย ขอดอกไม้หน่อยครับขอดอกไม้กดหนึ่งครับกดหนึ่งหน่อยกดหนึ่งเลยครับเอากดหนึ่งนะพอแล้วนะกดหนึ่งพอแล้วนะ จริงเหรอ โอ้โห ยังไงอ่ะ โอ้พี่โคตรชอบเลยเมื่อก่อนนี้ชีวิตมันต้องทำหาอะไรเลยพี่วันๆนึงอยู่ในห้องแคมฟ็อกเวลาคนมาตามคิวไปถ่ายละครเมื่อก่อนนี้ โทรมาไม่รับนะ เพราะว่า ต้องมาตามในห้องแคมฟ็อกพี่หนุ่มไปถ่ายละครได้แล้ว กำลังดูอยู่ โอ้โหนี่จริงนี่เรื่องจริง สวัสดีคุณหนุ่มยุทธสมัยของเราด้วยนะฮะ รบกวนนะครับ ดอกไม้หน่อยนะครับ ดอกไม้หน่อยนะครับ นางฟ้ารออยู่นะจ๊ะ แม่ชอบแคมฟ็อกนะนนท์มีเพื่อนในวงการบันเทิงนะใน ไม่มากครับ ไม่มาก เพราะ ที่ ว่า แบบสนิท โดย สนิทมีไหมหรือว่า โอ้ผมสนิทจริง ๆ ก็จะมีเนี่ยกลุ่มพี่โอ๊ตเนี่ยที่เรารู้สึกว่าสบาย บัง ใจ โอ๊ต บังโอ๊ตเนี่ย บังโอ๊ตน้องชายบังแจ็คเนี่ยนะ ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้โหโยงไปจนได้ ไม่เห็นเขาชอบมีคลิปอะไรก็เลยคิดว่าอ๋อนี่บังโอ๊ตน้อง อันนี้บังโอ๊ตเหมือนกันบังโอ๊ตก็มีคลิปแต่ว่าคลิปนี้ไม่ตัดคลิปนี้ยาว 9 นาทีอะไรเงี้ยรู้สึกใช่แต่ว่าก็จะมีกลุ่มพี่โอ๊ตเนี่ยที่ได้มีโอกาสรู้จักกับพี่โอ๊ตก่อนหน้าช่วงโควิดครับแล้วก็พอช่วงโควิดก็ทำไวไลฟ์แล้วก็ผมก็ได้ไปแล้วก็ได้อยู่ใกล้ชิดคลุกคลีกันอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าสบายใจแฮะแบบพี่ๆอยู่แล้วสบายใจแต่โดยอื่นๆเนี่ยถ้าพี่โอ๊ตไม่ได้ชวนหรือดึงไปเลยอ่ะผมก็ไม่ได้เป็นฝ่ายที่แบบเดินเข้าไปหาใครเลยผมไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมเข้าสังคมกับใครเลยผมทำงานเสร็จผมกลับอะไรอย่างเงี้ยตัวนนท์แฮปปี้มากกับเพื่อนที่นนท์มีอยู่คือด้วยความนนท์ตั้งแต่เด็กนนท์ทำกิจกรรมนักกีฬาเกเรนนท์มีเพื่อนหลายกลุ่มมากครับแล้วก็ตัวผมก็รู้สึกว่าไม่ฟิตอินกับเทสของคนในวงการบันเทิงตัวผมนะตัวผมยังสนุกกับเรื่องที่มันเบสิกถ้าคุยเรื่องที่มันแบบชนชั้นสูงๆอ่ะผมไม่ทันอ่ะนาฬิกามูลค่าเยอะๆเนี่ยผมไม่รู้แล้วก็ผมแต่สิ่งเดียวที่ผมรู้คือผมไม่มีความจำเป็นต้องรู้แต่ถ้าเป็นเกมอ่ะอันนั้นต้องรู้พี่หนุ่มอยากทำกิจกรรม เกมนี่มูลค่า สังคมของ มากกว่านาฬิกานะเกมเดี๋ยวดูทรงเลยเนี่ยบางเกมเล่นเนี่ย NFT ก็ได้นะสินทรัพย์ออนไลน์แล้วไม่ต้องเก็บรักษาไม่ต้องแช่ตู้เย็นไม่ต้องคุมอุณหภูมิไม่ต้องระวังความชื้นอยู่ในนั้นยาวๆแค่ได้มาแล้วถือไว้
อุ่นใจค่ะเคยมี เหรอ เคยมีเคยมีอะไรเงี้ยตอนนี้ก็มองเรื่องพวกนี้อยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับ เพลงใหม่จะมีเมื่อไหร่เนี่ย เพลงใหม่ล่าสุดเนี่ยจริงๆที่ปล่อยไปล่าสุดก็จะชื่อเพลงโต๊ะริมครับซึ่งตอนนี้ก็ อะไร ได้ คื รั อบ โต๊ะริมก่อน ที่ พี่ก่อน ดี อะไรคือโต๊ะริมก่อน เราจะตั้งโต๊ะจีนแหละแต่มันดูหิวไปเพราะฉะนั้นเราเลยเอาโต๊ะริมมาใช้เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยคนที่เขียนเพลงนี้ก็คือคุณโบกี้ไลออนครับโต๊ะริมเนี่ยมาจากเรื่องราวความรักในวัยเรียนครับที่มีคนที่ชอบนั่งอยู่ที่โต๊ะไหนสักโต๊ะหนึ่งซึ่งในซิทูเอชันในเพลงนี้มันคือโต๊ะริมอะไรอย่างเงี้ย ร้องให้ฟังหน่อยได้ไหม เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่เธอหลีกต้องโดนสะกดให้ยินยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะเตรียมใจฉันเป็นจะชี้ฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ โอ้โหขนาดร้องแค่นี้ยังเพราะเลยอ่ะ จริงๆซึ่งอันเนี้ยหลักๆเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่เบาที่สุดเท่าที่เคยทำมา คือเบาสมองที่สุด ไม่หนักหน่วงเหมือนเพลงก่อนหน้านี้ ไม่แบบอกหักเศร้าเสียใจถล่มทลาย มีเต้นด้วย ซึ่งในชาเลนจ์ในต๊อกแตกเนี่ยในแอป TikTok เนี่ยเราติดอันดับต้นๆนะอันดับ 2 เลยนะ ไม่คิดเรียกว่าอะไร ให้ผมเต้ นะ น ไม่คิดเรียกว่าอะไร ให้ผมเต้น นะต๊อกแตก ต๊อกแตก พี่เคยเรียกอันนี้อะไรวะต๊อกติ๊กอะไรวะ ตุ๊ก ต๊อ ติ๊ ก ก แตกต๊อกแตกเหมือนกันนั่นแหละ TikTok เนี่ยแหละเต้นเป็นเทรนดิ้งอยู่ครับตอนนี้โอ้เพื่อนๆอะไรผมเต้นกันแล้วก็มีหลายคนเลยเต้นกันอันนี้ก็ขอบคุณด้วยที่แบบไปเล่นชาเลนจ์กันแล้วก็ cover ด้วยฉันไม่เต้นให้เธอหรอกนะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็คือฉันโดนบูลลี่ นางใช่ใช่ไหมเนี่ย ก็คือเต้น ผมเต้นแล้วก็เพื่อนผมเนี่ยมาบอกว่า ที่มึงทำอยู่เนี่ย มึงกลับไป มันไม่ ร้อง เรียกเต้นนะ มึงกลับไปร้องเพลง มันเรียก หอดิ ทำสัญลักษณ์มือเฉย จริงเหรอ ๆ มันไม่มีจังหวะ มันไม่มีการขยับของ ขอ ร่า ดู ง หน่อย กา ดิ ยที่มาก ขอดู คว นิ ร ดเดียวยังไงมันยังไง ภาพที่มันออกมาคือ ผมยืนเหมือนอุ้มหมองตาเลยแล้วผมก็ เขาเรียกภาษามือ ใช่ คือสามารถเอาจอผมอะไปอยู่ในฝั่งของผู้ช่วยเป็นล่ามภาษามือได้เลย แล้วตอนเช้าออนข่าวฟูลเฟรมไปเลย ผมอยู่ตรงนั้นได้เลย นนท์มีโครงการออกอัลบั้มไหมนอกจากซิงเกิลจะออกเป็นอัลบั้มแบบเต็มแบบหลายๆเพลงเหมือนที่โอ๊ตทำหรือใครทำอะไรอย่างงี้ไหม สำหรับผมนะเราต้องบอกว่าศิลปินในยุคปัจจุบันนะครับ การที่มีอัลบั้มไม่ได้เป็นในเชิงของมายสโตนขนาดนั้นแล้วมันเป็นเหมือนคอลเลกติเบิลเป็นเหมือนความทรงจำหรือบันทึกเล่มหนึ่งของศิลปินหรือกับแฟนๆของเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นจริงๆไม่มีก็ได้ แต่ว่าสำหรับตัวนนท์นะนนท์อยากมีนนท์อยากมีอัลบั้มเพื่อนนท์อยากบันทึกไว้ว่าณตอนนั้นเราทำเพลงอะไรแล้วเราพอได้ฟังเพลงนั้นแหละหลายๆคนอาจจะฟังแล้วก็รู้สึกถึงเรื่องราวของตัวเองตัวผมเหมือนกันนะครับเวลาผมฟังงานของผมผมยังนึกถึงความเป็นตัวเองณช่วงเวลานั้นอยู่เลยบางเพลงนะเป็นเพลงที่คนไม่ได้รู้จักแต่ผมกลับไปฟังงานที่ผมเคยทำแล้วผมคิดถึงตัวเองตอนนั้นเลยสิ่งที่ใหญ่ขึ้นไปอีกแล้วก็ผมว่าเป็นสิ่งที่ศิลปินจำเป็นต้องมีอยู่แต่ว่าก็น้อยคนนักที่จะได้รับโอกาสก็คือคอนเสิร์ตเดี่ยวโอเคสุดท้ายอยากให้นนท์พูดอะไรแบบให้กำลังใจแฟนๆแบบคือเท่าที่พี่คุยกับนนท์มาทั้งหมดเนี่ยพี่รู้สึกว่านนท์เป็นคนที่แบบสู้ชีวิตเหมือนกันนะคือสู้มีพรแสวงชีวิตสู้กลับหรือเปล่าแต่เป็นคนสู้ชีวิตเหมือนกันนะแล้วก็เหมือนกับคือเหมือนโอเคมีความท้อบ้างในการที่ตัวเองแบบเคยเข้ามาอยู่ใน The Voice แล้วรู้สึกกูจะไปได้ยังไงจะกลับแต่สุดท้ายมันก็ยังพลิกหรือไปหาโอกาสเจอในวิกฤตนั้นอ่ะอันนี้พี่ว่าหลายคนอาจจะไม่เข้าใจหรืออาจจะแบบรู้สึกว่าชีวิตกูแบบมันแย่กว่ากูไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกอะไรกับคนที่เขาดูนนท์สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อคืออย่างไรก็ตามถ้าผมได้รับผิดชอบหรือได้รับโอกาสอะไรสักอย่างผมไม่เคยทำกักเลยผมทำเต็มที่แม้แต่ว่ารู้ว่าไอ้สิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยนะไม่แตะมาตรฐานของคนอื่นด้วยซ้ำแต่นั่นคือทั้งหมดที่ผมมีแล้วที่ผมพอจะบอกคนอื่นได้ว่าอย่างน้อยถ้าเห็นคุณค่าของโอกาสแล้วได้เต็มที่กับมันน่าจะคุ้มค่านะ
เค คือสรุปง่ายๆเลย พี่บอกว่าอย่าทิ้งโอกาส คือโอกาสมันไม่ได้มาง่ายๆ คือเมื่อมาแล้วคว้าเอาไว้โอเค สุดท้ายพี่ว่าฮีโร่ของนนท์ ครับ น่าจะนั่งอยู่แถวนี้เนาะ คุณพ่อ คุ คุณ ณพ่อ พ่อ เนอะ คุณพ่อคุณพ่อ พ่อครับ ขออนุญาตนิดนึงครับพ่อ คือผมรู้สึกว่าแบบ โอ้โห พ่อเป็นฮีโร่มาก นี่ สวัสดีพ่อ นี่เลย ขอบคุณนะครับพ่อ ไม่ถนัดนะครับ อันนี้พ่อศิลป์นะครับพ่อศิลป์ ผมไม่ถนัดนะครับ ไม่ถนัดนะครับ โอ้ยพ่อเหงื่อแตกเลย พ่อเหงื่อออกเลยเหรอ นนท์เป็นไงบ้างครับพ่อ มีทุกรูปแบบ มีทุกรูปแบบนะ วันนี้นนท์คือก็ให้คุณพ่อคุณแม่ย้ายมาอยู่ที่ ใช่ครับ กรุง นี่ เทพ มาอยู่หลายปีแล้ว ครับ พ่อนะครับ หลาย อ ปี ยู่ แล้ว ห ค ลา รับ ยปีคือนนท์ก็ค่อยๆทยอยครั คุ บ ณแม่มาอยู่ก่อน ฮะ ผมเพิ่งตามมาทีหลัง แล้วเราจะกลับไปที่ภูเก็ตอีกไหมพ่อ ก็กลับไปบ้างอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้ ก็ไม่เคยชอบกรุงเทพ ไม่ได้อยู่ที่นั่นเป็นหลักนะตอนนี้ ครับ เดี๋ยวพ่อบอกให้พ่อไม่ชอบกรุงเทพ พ่อไม่ชอบกรุงเทพ ไม่เคยชอบ ไม่ก็ชอบใช่ไหม ครับ ทำไมอะพ่อ มันวุ่นวายกับชีวิต วุ่นวายยังไงอะพ่อ เพราะว่า ผมต้องปรับ กรุง ตั เท ว พมันไม่สามารถรับฝรั่งแล้วมารับลูกต่อได้ มันไม่ชิวเหมือนภูเก็ตไง ไม่เคยชอบสังคมนะครับ ครับ ผ ไม่ค่อยชอบสังคมในกรุงเทพ น่าได้มาจากพ่อ เหมือนกันเราก็เหมือนกัน ครับ คือเป็นคนที่แบบ คือ สบายสบาย ชอบอะไร ได้ สบายๆอยู่ แต่ไม่ค่อยแบบแสวงหาด้วยตัวเอง อ่า ในเรื่อง อ่าลูกชายคนนี้เป็นไงพ่อ วันนี้แบบมาถึงจุดที่เรียกว่าสุดยอด ดีใจไหม ดี คิดมาก่อนไหมว่านนทนนท์วันนี้จะกลายเป็นแบบนักร้องแบบเบอร์ต้นๆของเมืองไทย ไม่เคยคิดเลย ไม่เคยคิด ไม่เคยคิดแล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไร สมัยก่อนนี่ ผมกับพ่อนี่เราไปพ่อก็จะไปรับไปส่งอะไรอย่างเงี้ย ใช่ เที่ยงคืนอย่างเงี้ย บางทีผมแบบเหนื่อยมาก คือตอนนั้นผมทำกิจกรรมด้วยครับ นอนในรถ ทำ กินในรถนะครับ นอนในรถกินในรถ ใช่ครับใช่ครับ พ่อก็จะเฝ้าอะไรอย่างเงี้ย เรียนพิเศษเล่น มารับ กีฬา มาส่ง ครบหมดทุกอย่าง แล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อก่อนหน้านี้ก็คือพ่อไม่ได้ดูแลแค่เราด้วยนะบางทีเด็กๆคนอื่นในว ใช่ครับ งอะไรเงี้ย ทุกไปหมด พ่อก็ไปรับไปส่ง อ๋อเหรอทำไมอะพ่อทำไมพ่อถึงดูแลเด็กคนอื่นด้วยเพราะอะไร มันก็เหมือนลูกเราอะครับ โอ้ บางทีพ่อแม่เขาไม่สะดวกเราก็พาไป รับไป2 เหมือนกัน ใช่คือ กินเหมือนกัน คืออย่างนนท์เนี่ยตอนนั้นไปร้องเนี่ยเพราะว่านนท์ก็อยากได้ประสบการณ์ใช่ไหมครับ อยากได้ค่าขนมแต่เด็กบางคนคือทำตรงนี้เพราะว่าต้องเลี้ยงตัวเองเลยอะ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นปัจจัยมันไม่เหมือนกัน ตัวนนท์ก็บ้านเราไม่ได้คล่องแต่บ้านเราไม่เคยเลี้ยงให้ผมลำบากเลย อืม ในขณะเดียวกันตัวผมก็นั่นแหละเห็นความจำเป็นเหล่านี้ว่าทำไมพ่อถึงทำและเห็นว่าทำไมเขาถึงต้องการความช่วยเหลือจากพ่ออะเราเห็นโลกตรงนี้ด้วยนั่นคือประสบการณ์ที่เราได้จากสิ่งที่พ่อไปด้วยอะไรเงี้ย วันหลังพ่ออยู่ภูเก็ตผมไปเที่ยวพ่อพาผมไปเที่ยวภูเก็ต ได้ครับ นะ ยินดีเลย โทรหาได้เลย นี่พี่ตูนก็มีเบอร์เขานะ รอพี่ตูน พี่ตูนบอดี้สแลมนี่มีเบอร์เขานะคุณเป็นเล่นไปพี่ตูนนี่ก่อนจะไปนู่นนึกเขามาขอคอนแทคเขาไม่ขอผมนะเขาบอกเขาอยากได้เจ้าถิ่นจริงๆเอาเลย ตูนเนี่ยเหรอ ครับ นี่มีเบอร์พี่ตูนบอดี้นะ พ่อพาผมไปทุกที่เลยใช่ไหม ได้ พาไปได้ทุกที่นะ พาไปได้หมดเลย เหรอพ่อรู้ใช่ไหมผมหมายถึงอะไร อ๋อ Hello handsome you wanna go somewhere tonight พ่อต้องพาผมไปถึงภูเก็ตนะ ยาว แล้วเราก็ไปพยักหน้าด้วยนะ นี่ก็ทะลึ่งพยักหน้าทุกเรื่องเลยแล้วแต่ว่าอย่างตอนมหาลัยอ่ะพ่อก็เหมือนกันครับ ก็จริงๆถ้าตอนมหาลัยที่นนท์เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย ก็คือจะเป็นอย่างเงี้ยบางทีเรียนอ่ะมันเว้น2 ชั่วโมง ผมก็ต้องกลับมา แล้วพ่อก็จะรออยู่ที่มหาลัยเลย นอนที่นั่นเลยครับ นอนบนรถ อาบน้ำในมหาลัยเลย เหรอ ใช่ นอนที่นั่นทำที่นั่น เพื่อเพราะมันทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยมันเหนื่อย รอคิวต่อไป พ่อห่วงเขาไหมทุกวันเนี้ย อ๋อตอนนี้เหรอ น่าจะเป็นการพักผ่อน การพักผ่อนก่อน อยากให้เขาพักผ่อน อยาก อยากให้ เขา เขาพักผ่อน พักผ่อนเยอะ ก็คืออยากให้ลูกหยุดหายใจไปเลย ไม่ใช่ เพราะว่าอ๋อไม่ ให้พักนอนพักผ่อนบ้าง พักผ่อน ก็ บ้างใช่ มีเวลาพักผ่อนในดูแลตัวเองเขาบ้างคือพักผ่อนกับตัวเองอ่ะ สุขภาพ มีแต่งานในงาน อะไรเงี้ย ทุกวันอย่างวันนี้ก็2เมื่อวานก็ยาวไปเนี้ยอย่างวันนี้ก็ วันนี้ ดื่นที่1ที่2 อย่างผมกลับบ้านนะ ภาพที่เห็นประจำนะ ผมกลับบ้านปั๊บคือด้วยความผมทำงานเจอคนเยอะใช่ไหมครับ ผมก็จะไม่ค่อยเดินเพี้ยนผ่านในบ้าน กู ผมจะเดินเข้าปั๊บปุ๊บใช่ เออ เข้าห้องเลย พ่อเดี๋ยวจะมาแล้ว เออ กินอะไรไหมลูก จบแค่นั้น มีข้าวมีอะไรอยู่ ครับ นะ ผมพ่อเตรียมไว้ให้ าะรบ้างอะไรเงี้ย เรียบร้อยครับ แล้วก็วางไว้ ทุกอย่างครับ เพราะว่าเขาทำงานมาเหนื่อยแล้วครับ
พ่อเตรียมไว้ทุกอย่างเลย ทุกอย่างครับ พ่อแม่คือหลาย ๆ คนบอกว่าวันนี้พ่อแม่มันไม่ต้องทำงานแล้วจริงๆก็ไม่ใช่นะผมเห็นพวกเขา2 คนแล้วผมเลยเห็นว่าจริง ๆคำว่าพ่อแม่นี่คือทำงาน24 ชั่วโมงหน้าที่พ่อแม่ เพราะเขาดูแลเรา ใช่คือสุดท้ายต่อให้เขาไม่ทำงานอ่ะการดูแลเราอ่ะ ก็คือการทำงาน ใช่คือแล้วเขาดูแลจริงๆอ่ะพ่อแม่เนี่ยจะช่วยกันจำอย่างแม่เนี่ยแม่เขาจะด้วยความเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยครับเรื่องครีมเรื่องสิวเนี่ย หน้าคมอะไรนี่ครับ วันไหนผมมีสิวนะ แม่เปิดประตูมาเลย ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน ขึ้นตรงไหนขึ้นตรงไหน ตรงนี้ ทายา แม่แต้มให้ คือพ่อแม่แล้วผมรู้สึกโชคดีอย่างหนึ่งคือ ตอนนั้นเลยมีพี่คนหนึ่งที่เขาเป็นเหมือนทีมงานที่ดูแลครับคือแน่นอนแหละจุดประสงค์เขาอยากให้เราโตขึ้นเพราะว่าเราเริ่มทำงานในวงการแล้วใช่ไหมครับแต่เราด้วยความอายุ10 กว่า แล้วผมอ่ะดันเป็นคนที่ไม่รู้สึกอายกับการที่จะต้องมีพ่อแม่ไปทำงานด้วย อืม เพราะว่าพ่อแม่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าใกล้ชิดผมมากเกินไปอะไรพ่อ พ่อเขินเหรอ พ่อเขิน พ่อไม่ต้องเขินหรอกพ่อสุดยอดแล้ว แล้ว พี่หนุ่มเนี่ยน่ากลัวที่สุดพี่หนุ่มเนี่ยน่ากลัวที่สุด น่ากลัวที่สุด โอ้พี่หนุ่มนี่น่ากลัวที่สุดโอ้โหพ่ออย่าไปดูผมในรายการเลยโหนกระแส มันไม่เหมือนกันเพราะอันนี้มันคนละรายการ อันนี้รายการนี้เป็นมิตรหน่อย ใส่ตอกข้าวใส่ไข่นี่กับพี่มดดำนี่ อ๋อครับ โอ้โห ซึ่งผมโชคดีมากเลยที่ผมมีพ่อแม่ทำงานด้วยตั้งแต่เด็กๆเลยนั่นคือทำให้ผมรู้สึกว่าคุณค่าของช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันมันไม่มีอะไรตกหล่นหายไปเลยอะแล้วก็วันนี้ก็มันสมบูรณ์ขึ้นปีนี้ปี2 ปีนี้เป็นปีที่พี่ชายผมครับ ขึ้นมาอยู่จากภู มี เก็ตด้วย พี่น้องกี่คน ผมมีพี่ชายอีก1 คนครับพี่ชายก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งเลย ร้องเพลงเก่งไหม เล่นดนตรีเป็นกลองครับเป็นครู อ๋อเหรอ สอนกลองเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเล่นดนตรีเก่งมาก แล้วก็ผมรู้สึกตอนเนี้ยเฮาส์มันเป็นโฮมอ่ะณตอนนี้เราเป็นปีที่ผมรู้สึกผมแฮปปี้มากในส่วนของครอบครัวของผมอะไรเงี้ยแล้วก็รวมไปถึงงานด้วยที่ผมได้มีโอกาสเจอคนอื่นๆอีกเยอะเลยอะไรเงี้ย พ่อมีอะไรอยากบอกลูกชายไหม แล้วเขาทำตัวดีแทบจะไม่ต้องอะไรเลยครับ อ๋อไม่ต้องอะไรไม่ต้องเตือนก็เลย ใช่ ไม่เพราะว่าอันที่ไม่ดีเราก็ไม่ทำให้เขาเห็นไง คือเขาเรียนรู้มาตั้งแต่ ดีๆก็ เล็ก ให้ ๆค เห็ รับ นไง ครับ 8-9 ขวบนี่เขาก็เริ่มไปกับวงแล้วครับ ร้องเพลงตาม อ๋อ ที่ เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์ เขาจะเจอแบบ ลี้ยงโต๊ะนอกบ้าน เจอกับชีวิตมาด้วยตัวเอง คือเขาล้มลุกคลุกคลานของเขามาเอง ใช่ เขาก็จะเรียนรู้ชีวิตหนึ่ง ใช่ ชีวิตเขาต้องทำยังไง ใช่ ไอ้ตรงเรียนห่วงไม่ต้องไปห่วงเขาเลย ครับ โอ้โหนี่เพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ย แต่คอมเมนเตเตอร์นี่จะกลัวที่สุด เพราะว่าเขาจะพูดเรื่องจริง ทำไมอ่ะ อ๋อเพราะผมเจอจริง เจอจริง ๆ ครับ ๆ ก่อนหน้านี้เคยได้มีโอกาสไปเป็นคอมเมนเตอร์ ใช่ อะไรอย่างเงี้ยครับในThe Star Idol ตอนนั้นเลย คือพ่อกลัวเราพูดออกไปเดี๋ยวมันจะไปขัดหูขัดใจใครเขา ใช่ อ่า นี่ นี่ คือ สังคมในกรุงเทพที่มันเป็นอย่างนี้ ซึ่งจริง ๆ มันไม่ใช่ มันต้องมีการพูดที่อ่อนหวาน เอาออกเอาใจเนี่ยจริง เรา ๆ ต่างจังหวัดอะไรเงี้ย ใช่กลัวอย่างนี้มากกว่ากลัว ไม่หรอก กลัว พ่อ เขาจะเกลียด สังคมสมัยนี้ต้องการความเรียวต้องการความจริง เคยมีครั้งหนึ่งผมกับแม่คุยกันภาษาใต้ เออ คุยกันปกติเลย ไม่ได้มีอะไร แค่เหมือนแบบนั่งตกลงกันแหละ ว่าจะเอาอันไหนยังไงกัน พี่ที่เขาดูแลตอนนั้นเนี่ยหันมาถามว่าใจเย็นๆกันนะคะ ก็เลยบอกว่า เราพูดปกติ มันเป็นเสียงปกติเลย เลยพูดให้ฟังอะไรยังไงอย่างเช่น เอาไว้ได้เอาได้ เออ เราใช้แบบนี้อะ ไม่แต่ว่าไม่มันคือมันไม่ได้มีอะไรนะ เออ คือเราพูดกันปกติพอดีแหละแต่ว่าเสียงเรามันกระโชกอะ ใช่ กระโชกหา คือ กัน พ่อผมก็เป็นคนใต้เหมือนกันนะ อ๋อ พ่อพี่ โอ้นี่ผิวเชียงใหม่นี่พ่อผ เอา ม อยู่วัดแต่ละ นี่ผิวเชียงใหม่เลยพ่อผม ผิวเชียงใหม่ อ๋อคือแบบเวลาเราพูดปุ๊บมันออกอัธรสคนก็จะรู้สึกเอ้ยเรามีปัญหากัน ใช่ เรา อะไรอย่างเงี้ยใช่ แต่เราก็เรื่องปกติเลยคนอื่น แต่ว่าพอ เขไม่ป มาก อยู่ก ติ รุงเทพมันต้องแบบค่อยๆพูด ใช่ ขึ้ ต้อน งพูด คนไม่เข้าใจ ปรับตัวทั้งบ้าน เราปรับตัวทั้ นี่ ง แหละ บ้า ครับ น ที่ อยากกลับแล้วอยากกลับไปไหมเนี่ยพ่ออยากกลับไปไหม อยากครับ มอง อยากกลับ มองไว้ แล้ว ตลอดเราก็ยังมีบ้านมีอะไรอยู่ที่นั่น ใช่ ใช่ แล้วที่พ่ออยู่กรุงเทพนานแค่ไหนละ 7 ใช่ ประมาณ7-8 ปีครับ มาอยู่7-8 ปีแล้ว ไม่แต่ช่วงนี้กลับอยู่ตลอดนะครับพี่หนุ่ม บ้านที่นู่นด้วย ไปดูเด็กดูอะไรที่นู่น ไปเช็คด้วย ไป โอ้ เช็ค พ่อตกใจเลย เขาเรียกอะไร โโห ไปเช็คเด็กให้พี่หนุ่มด้วย ได้เดี๋ยวพี่หนุ่มจะลงไป พ่อยิงบอกด้วยว่าไอ้หนุ่มนี่มันน่ากลัวอยู่เนี่ย พ่อบอกตอนนี้ไม่ได้โกหกกระแสละกลัวตอนที่จะไปเที่ยวภูเก็ต โอเค ประมาณนี้ พ่อเขินเนาะ ไม่ถนัดเลย ไม่ถนัด พ่อ เลย พนมมือตลอดเวลาเลยพ่อแช่งอะไรหรือเปล่า รายการแรก
ฮะ มานั่งคุยจริงจัง ไม่หรอกแกมาคือพ่อ แต่นี่เก่งนะ มาส่ง คือจับพ่อมานั่งได้นี่เก่ง ปกติทีมงานแค่จะพาพ่อไปนั่งในห้องผมที่เขาเตรียมไว้ให้ ก็ไม่ สำหรับ เอา อาร์ติสอะใช่พ่อกับแม่จะไม่ค่อยอยู่อะ ไม่แต่ผมขำมากที่แบบว่าพ่อไปนั่งคุยกับรปภแล้วปรากฏว่าอะไรนะนิกกี้ ส มา นิททุกที่ นิกกี้มาแล้วนิกกี้มา โด โด น น ไป พ่อ ยัง ไงนะ โดนไล่ไปยัง นิกกี้ เออ นิกกี้บอกว่าไง นิกกี้ก็ทักทายกันปกติเป็นภาษาใต้เลย เออ ไอ้พ่อมันจะได้ยังนี่พ่อ บอกรปภ แล้วแบบ บอกพ่อเป็นรปภเหรอ นิกกี้ขึ้นมาบอกนั่นพ่อมึงเหรอพ่อมึงเหรอเมื่อกี้ถามแกเรื่องจอดแล้วแกก็โบกรถให้ด้วย กูคิดว่าเป็นรปภ คิดว่าเป็นรปภบอกนั่นพ่อกูนั่นพ่อกู จนสนิทกันจนถึงปัจจุบัน แต่พอผมเดินลงไปอ่ะก็คือไม่แปลกใจเพราะภาพที่เห็นคือ นั่งกับพี่รปภนั่งกันอยู่อย่างเงี้ยริมฟุตบาทเลยนั่งกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็คุยสนิททุกที่ แกเป็นคนสบายๆ สบายๆ ใช่ครับ ใช่ไหมเป็นคน เพิ่ง สบายๆ เวิร์กพอยต์แม่บ้านอย่างเงี้ยไปเนี่ยโอ้โหคิดถึงกันแบบอย่างกับสมาคมสำนึกรักบ้านเกิดอ่ะบางทีเราเสร็จงานแล้วนะพ่อไปกลับอย่างเงี้ย โอเค พอแล้ว พ่อเดี๋ยวจบแล้วพ่ออยู่ผมก่อนจบแล้ว แหมมีการเฟดตัวเองด้วยนะ มีการเฟดตัวเองด้วยผมพอ เช็ แล้ ด ว เหงื่อเลยนะเช็ดเหงื่อยังเหงื่อออกหมดเลยโอเค ครับ คือบอกให้พ่อฝากอะไร อยากจะแบบบอกอะไรไม่เอาไม่เป็นไรบอกว่าคือยังไงเขาก็ดูแลเขาเองเขา ครับ รู้ความมาตลอด ครับ นะทางฝั่งของนนท์อยากจะบอกอะไรพ่อไหมเป็นห่วงอะไรไหม สำหรับผมเหรอผมรู้สึกว่า ผมโชคดีมากเลยที่มีทั้งพ่อและแม่ เป็นสองคนเนี้ย อืม จริงๆตัวเขาเนี่ยจะไม่ได้สอนผมตรงๆขนาดนั้นน่ะแต่ผมจะเรียนรู้ผ่านสิ่งที่พวกเขาทำหลายๆคนบอกว่าสิ่งที่ผมคิดหรือสิ่งที่ผมเข้าใจมันนำไปใช้ประโยชน์กับตัวเขาได้ ผมว่าจริงๆมันก็ไม่ได้มาจากไหนไกล มันก็มาจากเนี่ยมาจากพ่อมาจากความใจดีของพ่อ มาจากความเฉลียวของแม่หรืออะไรเงี้ยการสังเกตอะไรเงี้ยตัวผมรู้สึกว่าตัวผมก็เป็นตัวผมแบบวันนี้ไม่ได้เช่นกันผมอาจจะไม่ได้มีพื้นที่ที่ได้เป็นตัวเองขนาดนี้ด้วยซ้ำถ้าผมไม่ได้โตกับพวกเขาผมโตกับพวกเขาผมเลยได้เป็นตัวเองตั้งแต่เด็กๆเลยเขาไม่เคยห้ามไม่เคยอะไร แล้วก็ขอบคุณเลยขอบคุณมากจริงๆที่พ่อแบบซัพพอร์ตตลอดช่วยอันไหนที่บางทีพ่อแม่ไม่เข้าใจด้วยซ้ำนะว่าอันนี้เราทำไมแต่พ่อแม่ก็ไม่เคยอิดออดที่จะบอกว่าไปแต่ลูก โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณพ่อมากนะ ตาแด ขอบ ง คุณนะครับ พ่ ขอบคุณนนท์ด้วยนะ ขอบคุณมากครับพี่หนุ่มครับ นนท์สุดท้าย ได้ เดี๋ยวเรามีแจกรูปป่ะ แจกรูป มีแจกรูปป่ะนี่ ไม่มีรูป อ๋อไม่มีเหรอเอานี่ละ สุ กั ด น ท้ายพี่มีเสื้อมอบให้นนท์หน่อย อ๋อได้เลย อยากให้เสื้อหน่อยอันนี้ให้นนท์ โห ก่อน กระแสนี่ เสื้ออุ๊ย นี่ไม่ใช่ได้ทุกคนนะพ่อ แต่พอได้ปุ๊บต้องไปนั่งโหนกระแสนะงั้นไม่เอา งั้นไม่เป็นไรดีกว่าไม่เป็นไรดีกว่า อันนี้มอบให้นนท์ ผมผ้าเช็ดรถแถวนี้ก็ได้ เนี่ย โอ้ขอบคุณมากครับ นะ ขอบคุณค่ะ โอเคขอบคุณนนท์นะครับขอบคุณพ่ออีกทีนะฮะ ครับ อ๋อผมมีอันนี้ด้วยนะ ของขวัญจากนนท์ด้วยที่พี่หนุ่ม โอ้ เคยขอ เป็นเพลงนนท์นะครับ ใส่ ขอบคุ ใน ณครั ฟั บ มได โอ้โหให้ได้จริง ใช่ ขอบคุณ เดี๋ยว ครับ เดี๋ยวถ้ามีอัลบั้มเดี๋ยวนนท์เอาเพลงตัวอัลบั้มใหม่อะทำมาให้ตั้มได้อันหนึ่ง ๆโอเค ใช่ ดีใจมากเลยอ่ะ ทำมาให้เลย โอ้โหโคตรดีใจเลยอ่ะ เพลงนนท์ทุกเพลงนี่ โอ้โหนี่ อยู่ในนี้เลยครับ โอ้โหนี่ ใช่ อันนี้คือมีใครได้บ้างไหมอย่างนี้ ไม่มีครับ ไม่มีนะ เพราะไม่มีใครใช้ตั้ม ไม่มี ได้ ใคร กันแล้ว ได้นะ ยุค พี่หนุ่ม คือกะไม่ให้ขายใครเลยว่างั้น ใช่ โอ้โห เพราะว่า คือได้เป็น เรา คนห้าม คิดว่า ขาย คงไม่มีใครขอตั้มได้จากเราแล้วแหละน่าจะเป็นคนแรกและคนเดียวอะไรเงี้ย มีโต๊ะริมด้วย มีโต๊ะริมด้วยครับ ใหม่ล่าสุดโต๊ะริมก็มี ใช่ 20 เพลง ข้างหลังถ้าหงายมันจะเป็นคูปองโต๊ะจีนด้วยนะ ไม่มี ของภัตตาคารเร่งแมนยูอะไรสักอย่าง นนท์พี่ดีใจมากเพราะว่าพี่ไม่คิดว่านนท์จะจำได้ จำได้ โอเคสำหรับอีพีหน้าเป็นใครคอยติดตามนะฮะวันนี้สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ